นะครับแล้วก็นำผ่าปริ้นออกก่อนแล้วก็ผ่าน้ำยาออกแล้วก็แกะเครื่องออกมาแล้วก็ถอดจอออกนะครับแล้วเราก็ถอดสายเลี้ยงไฟออกตรงนี้นะครับนี่ทานออกก็เจ้าใหม่ใส่เข้าไปฐานทางด้านสายเลี้ยงไฟอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายล่างแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมแล้วก็
อืม